ร่างกายกักน้ำไม่ได้วิชาดูดกลืนมัจฉาช่วยได้ไม่นานแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมจะทำลายวาจาสิทธิ์ต้องฆ่าผู้ไร้คาถางั้นไปฆ่าคนสิจะถนัดนี่นางถูกจ้องเล่นงานอยู่หากฆ่าไปแล้วใครจะปกป้องล่ะที่หุบเขานอกจากเจ้าใช่ว่าจะตายกันหมดเจ้าคงไม่มีโอกาสไขปริศนายาสลายพลังเรื่องเล่าสนุกดีแต่ข้าไม่ชอบเห็นว่ากำไลทองปราบมารของเขาเทียนอินเป็นอาวุธชั้นเลิศคิดไม่ถึงจะอยู่ที่เจ้าถ้าเคยได้ยินเรื่องนี้ก็น่าจะรู้ว่ามันจำเจ้านายเชื่อมใจกับข้าหากข้าไม่คิดถอดยังไม่มีใครถอดได้และแตะข้าไม่ได้อย่าตามข้าอีกหากมีครั้งหน้าเขาเทียนอินก็ช่วยไม่ได้มือในกองหลีไม่เหมือนคนฝึกดาบเลยข้าใช้อาวุธสั้นบางครั้งก็กระบี่ข้าเคยเป็นทหารสอดแนมเน้นสืบข่าวเป็นหลักหากต้องรบจริงเกรงจะโดนเผยตัวหรือว่าถูกปิดล้อมถึงคราวสู้ตายก็ไม่สำคัญแล้วว่าจะใช้อะไรรีบพักผ่อนเถอะข้าขอลาแผลเขาเกิดจากอาคมชัดๆทำไมถึงต้องโกหกอย่าแล้วหายไปแล้วอะไรหายป้ายยกหายไปเหรอเมื่อครู่ข้าเห็นเงาดำดูน่าสงสัยก็เลยตามไปคิดไม่ถึงว่าจะถูกลอบทำร้ายจนสลบพอฟื้นขึ้นมาป้ายยกก็หายไปแล้วตอนสู้กับเขาเห็นหน้าชัดไหมลักษณะยังไงฟ้ามืดเกินไปเขาปิดหน้าไว้ข้ามองไม่ชัดจำได้แค่แววตาคมกริบมากแล้วก็ลงมือได้โหดอย่าเสียแรงเปล่าเลยไม่มีประโยชน์ข้าไม่อยากเล่นงานท่านแต่ถูกจับได้ก็จนปัญญาข้ามีเรื่องต้องทำจะพังเพราะท่านไม่ได้อยู่ที่นี่สัก2-3 วันข้าทำธุระเสร็จจะมีคนมาช่วยแม่นางซินท่านเป็นคนดีไม่อยากให้ท่านลำบากใจแต่ข้าก็ขอร้องอย่าทำให้ข้าลำบากใจนี่คงไม่ใช่สำนักงานใหญ่ถูกต้องนี่คือสำนักปี้ซุยที่อยู่ภายใต้ลัทธิเห็นว่าเจ้าสำนักเฮ่อหวาปู่เป็นลูกพี่ลูกน้องราชันธรรมเหวินอินเพราะฉะนั้นฐานะเขาในลัทธิจึงสูงมากไม่เพียงฝึกฝนกายเทพวัชระสำเร็จยังใช้วิชาเทพวาจาสิทธิ์ได้แม้จำนวนคนจะเทียบสำนักใหญ่ไม่ได้ก็จริงแต่ถึงอย่างไรก็คงถึง1,000 คนที่นี่มีกี่ประตูจะซ่อนป้ายยกไว้ที่ไหนเอามาให้ข้าแล้วข้าจะช่วยเจ้านี่เองที่บุกห้องข้าจะเป็นใครเป็นใครไม่สำคัญสำคัญคือตอนนี้มีเพียงข้าช่วยเจ้าได้ซ่อนป้ายยกไว้ที่ไหนจะช่วยข้าก่อนแล้วจะพาไปหาอย่าพูดมากจะบอกไหมไม่พาเขาออกไปจะไปหาอย่างไรล่ะไม่บอกเลยได้งั้นข้าก็มีวิธีวิชาค้นวิญญาณเดิมทีไม่อยากใช้วิธีนี้ทรมานเสียดายเจ้าปากแข็งเกินไปข้าคงต้องหาเองสิ่งที่เจ้าจะเสียไปไม่ได้มีแค่มื้อเย็นยังมีชีวิตเจ้าทำไมต้องฆ่าซินเหมยหมายถึงสตรีจงหยวนคนนั้นเหรอนางตายแล้วเหรอทำไมต้องฆ่านางทำไมน่ะเหรอเพราะนางฆ่าท่านกุยส่วนเจ้าวันนี้ฆ่าคนของเทพหงสาไปมากนั้นก็ลองไปอยู่เป็นเพื่อนนางแล้วรับโทษทันจากเทพหงสาซะเถอะรวมแก่นปราณเป็นปราณก่อกำเนิดเลื่อนระดับอยู่กับที่เลยต่อให้เทพหงสามาเองวันนี้ก็ต้องตายไปพร้อมจะวาจาสิทธิ์ตื้นๆเช่นนี้ยังกล้าเอาออกมาให้ขายนะข้าอยากรู้นะวาจาสิทธิ์เป็นวิชาระดับสูงแม้อยู่ขั้นหลอมสุญญตายังใช้ยากก่อนหน้านี้เจ้าเป็นแค่ขั้นรวมแก่นปราณเจ้าใช้ได้อย่างไรเมื่อครู่เจ้าดื่มอะไร ทำไมข้าต้องบอกเจ้า
เทพหงสาลงโทษเจ้าแน่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ อยากเห็นวาจาสิทธิ์แท้จริงไหม มือเจ้าเปื้อนเลือด บาปกรรมรุมเร้าตอนนี้จะเลือดออก7 ทวารเส้นลมปราณขาดจนตาย ในตำหนักแห่งนี้ ใครที่มือเคยเปื้อนเลือดผู้บริสุทธิ์ล้วนฆ่าตัวตายทั้ง ข้าทำเพื่อตัวเองแล้วจะทำไมลีวินสู้ไปแค่หญิงใบ้ข้าได้กว่านางตรงไหนคาลีซื่อพรสวรรค์เป็นเลิศเริ่มฝึกกระบี่7 ขวบอายุ16ก็บรรลุวิถีกระบี่ต่อให้สู้ผู้บำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานข้าก็ไม่ด้อยกว่าหากให้เวลาข้า100 ปีข้าก็สู้ผู้บำเพ็ญขั้นรวมแก่นปราณได้ให้เวลาข้าอีก200 ปีข้าก็จะใช้กระบี่ของมนุษย์ข่มผู้บำเพ็ญขั้นถอดจิตจนไม่อาจโต้ตอบให้เวลาอีก500 ปีข้าจะบรรลุเซียนด้วยวิถีกระบี่เป็นเซียนบนดินผู้ขึ้นสวรรค์ด้วยกายเนื้อคนแรก หรือว่าโดวยพรสวรรค์ระดับข้าก็ไม่คู่ควรกับยามาตะ ยาออกฤทธิ์แล้ว กลับไปครั้งนี้ซูไทอีคงเปลี่ยนกระดูกให้ข้าได้ภูเขาชงหลิงมีค่าเจ้าไม่ต้องกลับไปแล้ว ไปช่วยข้าหาของ ของอะไร หลังเปลี่ยนกระดูกคือเปลี่ยนเลือดข้าเคยเห็นในตำราโบราณ มีศาสตราวุธเทพชิ้นหนึ่งใช้เปลี่ยนเลือดได้ ศาสตราวุธเทพเหรอหากมีอยู่จริงคงถูกเผาจิ้งจอกครอบครองแล้ว ได้ข้าจะไปเขาฟางไหว้แทนเจ้าแวะสักครั้ง หมอเทวดาสู เจ้ามาได้อย่างไร เข้ามาเยี่ยมสิทธิ์น้องสิน สำนักเทียนหยวนกับสินเสียแยกทางนานแล้วนางไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยเรียกสิทธิ์น้องอยู่ได้ทำสนิทสนมเชียวโธ่ สิทธิสำนักเซียนต่างเป็นครอบครัวไม่แบ่งแยก ไม่แบ่งแยกเหรอเฮ้ยงั้นข่าวยามาตัดเทียนหยวนไปแบ่งคนอื่นดีไหมล่ะฮะต่อไปไม่ต้องมาแล้วทำจิวเจ๋ยเป็นเขตห่วงห้ามเรือนเมคาคลอยนี้ก็เป็นเขตห่วงห้ามด้วยเหม็นขี้หน้า หมอเทวดาซูสิพี่ไปถ้ำครั้งก่อนเพื่อช่วยท่านนะ เจ้าให้เขาพูดเอง ครั้งที่แล้วข้าทำผิดกฎจริง แต่ข้าก็ห่วงความปลอดภัยของท่านจริง อะไรกันจะรู้อนาคตเหรอรู้ว่าข้าจะมีอันตรายวันไหนหรือดวงตาคอยจับจ้องภูเขาชงหลิงทั้งวัน มีอะไรเคลื่อนไหวก็ไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของเจ้า ๆ วันนี้แดดแรง ถ้าหมออารมณ์ร้อนไว้วันหลังข้ามาเยี่ยมใหม่ วันหลังก็ไม่ต้องมาแล้ว ความจริงเป็นเพราะบันไดสวรรค์ถูกทำลาย มนุษย์หมดหวังจะขึ้นสวรรค์ อาจารย์ข้าเป็นผู้บำเพ็ญขั้นมหายาน แม้ไม่ยึดติดการเป็นเทพ แต่พอไม่มีความหวัง จิตก็ไม่มั่นคง การบำเพ็ญก็ชะงัก ตอนนี้อายุไขเขาใกล้หมด เกรงว่าเหลือเวลาไม่มากแล้ว ดังนั้นครั้งนี้ข้ามาก็แอบอาจารย์มาข้าอยากได้ป้ายหยกไปแลกยาต่ออายุไขให้อาจารย์ แต่ตอนนี้ป้ายหยกหายไปข้าทำทุกอย่างพังหมด เฮ้ยแล้วเจ้าเคยคิดไหมว่าอาจารย์ใกล้จะตายแล้วทำไมเขาถึงไม่มาเอายาเองเฮ้ยข้าเคยพบกับสินสงอยู่2-3 ครั้ง อาจารย์เจ้าน่ะใจร้อนฉุนเฉียวง่าย แต่เป็นคนซื่อตรง ปีนั้นเขาช่วยข้าครั้งใหญ่ข้าจึงมอบยกเขากงสารให้ ใครจะรู้เขาไม่เพียงไม่รับยังเกือบโยนจนแตก ตอนหลังเป็นข้าที่หน้าด้านอ่อนวอนเขาถึงฝืนรับเอาไว้เฮ้ยเจ้ากตัญญูอย่าขอชีวิตอมตะให้อาจารย์
แต่เจ้าเคยคิดไหมว่า ตัวเขาเนี่ยอยากมีชีวิตอมตะให้ใจคิดดูสินี่แดนบัวเข็มปีศาจทำไมยังต้องมาขอยา พูดไร้สาระ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ฮะไม่เป็นไรนะ มา มาเหลนซินอ่ะระวังร้อน ช้าๆหน่อย พวกเขาเป็นชาวไร่สมุนไพรปลูกสมุนไพรประทังชีวิตมาตลอดพอบันไดสวรรค์ถูกตัดขาดจึงใช้ยาวิเศษเพื่อบรรลุเต๋าเพื่อความอมตะหุบเขาชงหลิงปรุงยาราชสำนักก็ต้องการ จึงกำหนดข้ออ้างเรียกเก็บสวยอมตะจากชาวไร่ พอดีว่าบัวเข็มปีศาจที่พวกเขาปลูก ก็เป็นหนึ่งในยาทิพย์ที่ใช้ในการปรุงยา บัวเข็มปีศาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยาว2 ชุ่นต่ำสุด ยาว5 ชุ่นแบบกลาง ส่วนที่ยาวถึง10 ชุ่นถึงจะออกดอก จัดเป็นระดับสูง แต่การปรุงยามีข้อกำหนดสูง ต้องใช้แต่ระดับสูง ดังนั้นพวกเขาก็เลยวางพิษงูลูกตัวเอง ไม่ใช่เพื่อหลอกเอาเงิน แต่เอาไปจ่ายภาษีเหรอ ชิมสิ น้ำของพวกเขามีปัญหาทั้งขมทั้งฝาดทำให้ปลูกมาไม่ได้คุณภาพ นั่นปัญหาของพวกเขา ปัญหาของพวกเขาทำไมจะไม่ใช่ปัญหาล่ะสวยอมตะมีการลงโทษแบบรวมหมู่ ถ้าจ่ายไม่ได้ ต้องถูกเกณฑ์แรงงาน แม้แต่เด็กก็ไม่เว้น พวกเขาหมดหนทางแล้ว จึงต้องมาหลอกเช่นนี้ ในเมืองมีร้านยาอยู่ไม่กี่ร้าน พวกเขาจะหลอกได้สักกี่ครั้งเชียว ไม่ใช่เจ้าของบ้าน แต่หลอกผู้สัญจรไปมาต่างหากร้านยารู้ถึงความลำบากจึงไม่เปิดโปง เหตุผลฟังดูดีนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมไม่วางพิษงูตัวเองล่ะ แต่กลับวางพิษลูกตัวเอง โลกนี้มันช่างโหดร้าย จิตใจของผู้คนก็แข็งกระด้าง เด็กยังพอเรียกความเห็นใจ ถ้าเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่ คงไม่มีใครเหลียวแล วิถีแห่งเขาเทียนอินคืออะไร วิถีไร้รัก แท้จริงมันคืออะไรเหรอ วิถียิ่งใหญ่ไร้ความรักให้กำเนิดสรรพสิ่ง สุริยันจันทราหมุนเวียน ที่วาราตรีสับเปลี่ยน ไม่หยุดพัก และไม่ผิดเพี้ยน เพียงเพราะในใจไร้จึงไม่ลำเอียงสรรพชีวิตอยู่ในสายตา ทุกสิ่งเป็นดังธุลี นี่ก็คือ วิถีไร้รัก โอ้งั้นอาจารย์เจ้าให้ลงเขามาหาอะไร วิถีของข้าฝ่าด่านเคราะห์ ไม่ใช่ น่าจะตามหารัก เจ้าดวงชะตาไม่ธรรมดา รากวิญญาณโดดเด่น ตั้งแต่เด็กมา เจ้าก็รู้แล้วว่าอีก20 ปีข้างหน้าคนในครอบครัวต้องตายหมด เจ้าเคยคิดจะช่วยพวกเขาไหม ฟ้าลิขิตไว้แล้ว มีอาจฝืนได้ แต่ถ้ามีความรักจะต้องฝืนได้ เจ้าไม่เคยมีความรัก แล้วจะรู้ว่าวิถีไร้รักคืออะไรได้อย่างไร เจ้าคิดว่าข้าคือรักของเจ้า ข้าคือเคราะห์ของเจ้า รักเจ้าช่างคับแคบเกินไป ทั้งที่เจ้าก็รู้ เจ้ามองเห็นความทุกข์ยากบนโลกมนุษย์ได้ยินเสียงร่ำไห้ไปทั่ว เจ้ามีพลังเปลี่ยนแปลงเรื่องทั้งหมดนี้ได้ แต่เจ้ากลับนั่งอยู่บนที่สูง ก็มองดูอย่างเย็นชา แล้วยังเรียกมันว่าฟ้าลิขิต นี่มันไม่ใช่วิถี แต่คือเสแสร้ง เจ้าดูเป็นคนมีเมตตา แต่แท้จริงแล้วเลือดเย็นไร้หัวใจ ขนาดความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้ายังช่วยไม่ได้ แล้วยังจะคิดมาช่วยข้า จะเอาเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ ออกเดินทางจะไปไหนอ่ะ ไปหุบเขาชงหลิง ท่านใกล้จะสิ้นอายุขัยแล้ว ประจวบเหมาะกับยาปรุงใกล้เสร็จ จะทำให้เป็นอมตะในโลกมนุษย์ได้ น่ายินดีนะ ไม่ไปหรอก ทำไมเหรอ ปลายโยกของข้าหาย ซ่อนอยู่ในเล้าไก่ หาเจอแล้ว ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายเดินไม่ไหวหรอก เอ๊ะที่นั่นก็ดี ที่นั่นมีหมอเยอะแยะ รักษาได้แน่ ยังไงก็ไม่ไปอยู่แล้ว ทำไมล่ะ ไม่อยากมีชีวิตอมตะเหรอ สินค้าชอบดวงอาทิตย์หรือไม่ พูดจาเลอะเลือนอีกแล้วนะ เจ้าแค่ตอบมาว่าชอบหรือไม่ แน่นอนอยู่แล้ว แสงอาทิตย์สาดส่องสรรพสิ่ง ทั่วสารทิศ ทุกสิ่งล้วนได้รับความเมตตา เฮ้ย
แล้วถ้าดวงอาทิตย์ลอยอยู่บนฟ้าตลอดไปล่ะ ตลอดไปเหรอ สรรพสิ่งล้วนมีจุดสิ้นสุด ตะวันลับจันทราจึงขึ้น ข้าเดินลงเขา ย่อมมีคนเดินขึ้นเขา สิทธิ์ข้ายังมีอะไรให้เรียนรู้อีก เมื่อครึ่งเดือนก่อน เมืองหลวงเกิดเรื่องประหลาด หญิงซ่าซินคนหนึ่งแก้แค้นให้สามี สังหารขุนนางไป4 คน ต่อมาภายใต้การล้อมปราบ นางรอดไปได้ สหายที่เห็นนางบอกว่านางใช้ศาสตราวุธแสงจันทราข้าอยากรู้ว่า ผู้บำเพ็ญหญิงคนนั้นใช่สิทธิน้องหรือไม่ ไม่ใช่ข้าไม่เคยไปเมืองหลวงนะ เมื่อนานมาแล้วสิทธิน้องออกไปจากสำนัก เพื่อจะมาถึงหุบเขาฉงหลิงเหตุใดจึงใช้เวลานาน ข้ากลับไปบ้านเกิดนะสิ เดิมทีตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมอาสะพ้ยแต่พอกลับไปถึงก็พบว่านางเสียไปแล้ว จึงอยู่ที่อำเภอเว่ยเพื่อจัดงานศพ ต่อมาเพราะโศกเศร้าเกินไป ประกอบกับตากฝนระหว่างทาง จึงป่วยจนหมดสติไป โชคดีที่เท่าแก่นี้คนหนึ่งช่วยไว้ จึงพักที่โรงเตรียมต่ออีกหลายวัน จึงมาหุบเขาชงหลิงช้าไปหน่อย หากสิทธิ์พี่ไม่เชื่อ ไปถามโรงเตรียมผิงอันที่เนินห้าลีนอกอำเภอเว่ยได้ คนงานที่นั่นล้วนเป็นพยานที่ข้าได้ ข้าถ่ายทอดวิชาแพทย์ให้เจ้าก็เพื่อให้ตั้งตัว รักษาโรคช่วยคนข้าสอนหลักการเป็นคนให้เจ้าก็เพื่อให้เจ้าเติบโตเป็นคนดี ไม่ใช่หนีความผิดเจ้าว่าคนที่อยากเป็นอมตะย่อมเลือกหนทางเล็ก เช่นนั้นบอกมา แล้วชาวบ้านเล่าทำไมพวกเขาต้องมาตายเพื่อชีวิตอมตะของพวกเจ้า หรือว่าสิ่งที่พวกเขาปรารถนาล้วนอยู่เจ้าไปดูข้างนอกไหมว่าโลกใบนี้ถูกเจ้าทำเละเทะแค่ไหน บ้าน10 หลังร้างไป9สวยหนักดังภูเขาในยุ้งฉางไร้เปลือกในหม้อไร้ข้าวแม่ไร้น้ำนมให้ลูกทารกตายก่อน3 ขวบคนชราไร้คนดูแลมีชีวิตก็ต้องจ่ายซวย จึงไปผูกคอตายในป่าเจ้าอยู่นี่สบายดังเทพเซียนแต่ข้างนอกนั่นคนอดตายกระดูกเป็นภูเขาความอมตะเจ้าสร้างบนเลือดเนื้อกระดูกพวกเขาทุกยามที่เจ้ามีชีวิตคือการใช้อายุไขของพวกเขาพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วอาจารย์ไม่ต้องพูดแล้ว ทำไมพูดไม่ได้ เจ้าคิดว่าแค่เก็บตัวก็หนีความขัดแย้งพ้นเหรอภูเขาฉงหลิงมีโรงหมอ10 แห่งมีหมอ136 คนสิทธิ์ปรุงยา200เตียง900วันหนึ่งรักษาคนมากสุด 2,000 แต่โลกใบนี้คนเท่าไรที่อดตายเพราะซวยอมตะสร้างคุณน้อยเสียคุณธรรมยิ่งใหญ่นี่เลือดนี้เจ้าชดใช้หมดเสี่ยวซูเป็นสิทธิ์ของข้าเมื่อนานมาแล้วข้าเป็นนักวาดภาพในวังกิจวัตรคือสอนองค์ชายเขียนอักษรและวาดภาพ อย่าหนีนะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้อย่าหนีนะ จับตัวเขาไว้ถ้าจะถามครั้งสุดท้ายจะร้องหรือไม่ร้องข้าไม่ร้องให้เจ้าฟังหรอกเจ้าคนต่ำช้าถ้าไม่เชื่อฟังจะตีให้ฟันร่วงเลยจะร้องไหมเจ้าชั้นต่ำ นั่นเป็นครั้งแรกที่ข้าพบเสี่ยวซูพ่อแม่ขายเขาเข้าวังเกือบกลายเป็นขันทีดีที่เสียงเขาไพเราะจึงถูกนักดนตรีเลือกให้แสดงงิ้วร้องเพลงเขาอารมณ์ร้ายไม่ก้มหัวให้ใครมักถูกลงโทษล่วงเกินผู้สูงศักดิ์บ่อยๆข้าบังเอิญเจอเขาเลยช่วยเขาไว้ รองประมุขข้าไม่เข้าใจขอรับ เจ้าสำนักให้จริงยาอมตะ4 เม็ดแล้วท่านจะคิดอะไรอีก ยาอมตะนะ กินแล้วจะไม่แก่กว่าจะหลอมอีกก็ไม่รู้เมื่อไหร่ข้าจะคำนวณให้พ่อข้า1 เม็ดแม่ข้า1 เม็ดสิทธิ์น้องเจียง1 เม็ดข้า1 เม็ดหมดแล้ว ใช่ 4 เม็ดหมดเกลี้ยง ใช่ก็พอดีนี่ เจ้าโง่หรือไงเนี่ยจะไม่เอาเหรอ ฮะข้าเหรอข้าก็ได้ด้วยเหรอ แค่ยกตัวอย่างนะ เอา แต่ของดีแบบเนี้ยก็เหมือนเงินนั่นแหละมีเยอะๆดีกว่าสินน้องหลินมีอะไรเหรอข้ามาทำอะไรเจ้าไม่รู้จริงเหรอไม่รู้จริงๆป้ายหยกของข้าคืนมาซะป้ายหยกอะไรเลิกแกล้งโง่ได้แล้วขโมยป้ายหยกข้าไป4 ชิ้นน่ะรีบส่งมาขโมยของได้ยังไงข้าไม่รู้ว่าสิทธิ์น้องพูดอะไรเจ้าเข้าใจผิดหรือเปล่า แบบนี้แปลว่าพูดดีๆไม่ชอบสินะเป็นคนจะทำตัวเป็นหมามันลำบากนะเป็นหมู่หานระวังหน่อยเจ้ากล้าบอกให้ข้าระวัง
เจ้าคู่ควรเนี่ยเอาละรีบส่งป้ายหยกมาซะ ไม่อย่างนั้นเขาหลิงจี้กับเจ้าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ได้ ตายกันไปข้างหนึ่ง ชนะไปเลยก็ดีเหมือนกันนะตัดสินไปเลย เจะพูดเองนะทุกคนได้ยินใช่ไหมเจะพูดเองนะรอพ่อข้าก่อนเถอะสำนักเทียนหยวนก็คุ้มครองเจ้าไม่ได้หรอกข้าจะรอปิดประตู ได้ ด่าอีก ข้าออกทางประตูหลังเลือกทางที่เปลี่ยวที่สุดลงเขา ไม่คิดว่าเวลานี้จะมีคนมาฝึกอยู่ที่นี่ ผู้คนบอกว่าศิษย์พี่ไปฉลาดมากพรสวรรค์เลิศ สามารถจำวิชาได้ไม่ลืม ใช้อาวุธเป็นทันทีที่จับ ในคืนนั้นข้าเห็นเขาซ้อมกระบวนท่าที่ธรรมดามากกว่า500 รอบ จนฟ้าสาง หลังจากนั้นเขาก็ไม่คิดจะออกไปอีกเลยเนี่ยทุกครั้งที่ข้าเรียนไม่ได้ หรือท่องไม่ได้ข้าก็จะนึกถึงคืนนั้น นึกถึงเงาของศิษย์พี่ไปข้ามีเรื่องอยากถามท่าน เจ้าว่ามาสิ ท่านคิดว่ายาอมตะดีหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนสิ ชีวิตยืนยาวไม่ตายจากโลกเป็นความสามารถของเซียน ตอนนี้ถูกหลอมรวมในยาวิเศษเพียงกินเข้าไป ก็เป็นอมตะได้ ผู้บำเพ็ญต่างก็ปรารถนาจะไม่ดีได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นศิษย์พี่อยากได้มากเลย ไม่ใช่แค่ข้าสำนักเทียนหยวนเขาหลิงจี้ทุกคนที่มาหุบเขาฉงหลิงล้วนอยากได้อาซินมาที่นี่ก็เพื่อมันไม่ใช่เหรอ ใช่เจ้าค่ะ ตอนแรกเป็นเช่นนั้น แต่ตอนนี้ข้าไม่เอาแล้วศิษย์พี่ไปที่ตำหนักฉางเซิงสำนักเทียนหยวนแจ้งว่ายาอมตะ20 เม็ดก็ถ้ามีป้ายหยกแลกได้ขนาดนั้นจริงเหรอ หน้าที่ยิ่งใหญ่เป็นของยอดฝีมือของล้ำค่าเป็นของผู้แข็งแกร่งอีกอย่างสำนักเทียนหยวนช่วยเหลือหุบเขาฉงหลิงมากมายอย่าว่าแต่แก้วแหวนเงินทองของทางโลกเลยแม้แต่ศาสตราวุธและสมุนไพรก็หยิบได้ตามใจป้ายหยก20 ชิ้นนี้ ศิษย์พี่ท่านพูดดูเหมือนยิ่งใหญ่มาก ในเวลาสั้นๆคงเข้าใจไม่ได้ ไม่สู้ข้าถามง่ายๆแล้วกันนะ ได้สิ ศิษย์พี่ไปท่านเป็นคนฆ่าผู้อาวุโส หยิบฉวยไม่ขอคือโจรท่านเป็นถึงผู้อาวุโสกลับทำตัวเช่นนี้เหรอ หยิบฉวยไม่ขอคือโจรแล้วฆ่าคนชิงของล่ะเรียกว่าอะไร โปรดระวังคำพูดแม้ถ้าสนิทกับหุบเขาฉงหลิงก็ไม่อาจดูหมิ่นสำนักเทียนหยวนได้ เข้าใจแล้วทำได้พูดไม่ได้ ป้ายหยกเป็นของสำคัญ ไม่ว่าผู้อาวุโสเป็นใคร จุดประสงค์ใด วันนี้หากไม่ส่งป้ายมาเกรงว่าคงออกไปไม่ได้ ป้ายเขากงซานไม่มีเจ้าของ เจ้าได้มาอย่างไร ก็แย่งจากข้าแบบนั้นสิ เสียมารยาทแล้ว 化成灰落灰，若时间重现日月，换日 สู้อีกไหม สู้ 与谁共悲？你的血醉，不见明天重现，我只做不到。 ผู้อาวุโสลูก มีป้ายหยกของเจ้าด้วย
ข้าเอาของไปแล้ว เจ้าควรดีใจนะที่เจอข้า ถ้าเจอคนที่โหดเหี้ยมเหมือนกับเจ้า เจ้าคงจะไปปรโลกพร้อมใช่เอิญแล้ว อาวุโสคิดดีแล้วเหรอหากท่านออกประตูนี้ไป ก็คือศัตรูสำนักเทียนหยวนนะ เจ้าจำไว้ให้ดีล่ะ คนที่แย่งของเจ้าคือข้า หากสำนักเทียนหยวนมีอันใดมาหาข้าได้เลย อย่าไปหาผิดคน แต่มีข่าวจะหลอมยา จะมารวมตัวที่หุบเขาชงหลิง แค่ไม่กี่เดือนก็เกิดเรื่องมากมาย ป้าหยกนี่เปื้อนเลือดเยอะเกินไป มันช่าง ตอนจบญาติเปลี่ยน หวังว่าสักวันในอนาคตจะมีแผนการสมบูรณ์แบบ ข้าไม่ได้คิดตอนจบหรือว่าอนาคตหรอก แค่คิดว่า ไม่เคยเห็นคนอมตะสักคน แต่เห็นคนตายไม่น้อย ต้องไม่ใช่ของดีแน่ ใช่แล้ว เอ๊ะแต่ว่าไปแล้ว ผู้อาวุโสลูกหมอเทวดาซูสร้างยาอมตะได้จริงเหรอ ถ้ากินเข้าไปจะอายุยืนยาวจริงเหรอ แค่คิดว่า ไม่เคยเห็นคนอมตะสักคน แต่เห็นคนตายไม่น้อย ต้องไม่ใช่ของดีแน่ ใช่แล้ว เอ๊ะแต่ว่าไปแล้ว ผู้อาวุโสลูกหมอเทวดาซูสร้างยาอมตะได้จริงเหรอ ถ้ากินเข้าไปจะอายุยืนยาวจริงเหรอ เจ้าไม่ต้องการนี่ แต่ข้าอยากรู้นี่ ไม่รู้ แต่หมอเทวดาซูเป็นศิษย์ท่าน ทรายสลายกระดูก ใช้เวลาอย่างน้อย3 ชั่วยามต้องคอยเติมยาใหม่ตลอด เพื่อให้ออกฤทธิ์คงที่สวีฉางโซ่เจ้าเฝ้าบ่อทรายเอาไว้ หากยาอ่อนลง ให้รีบเติมทันที ห้ามล่าช้า ขอรับ กวางเหลียงเตรียมหยกมังกรไว้ไหม เตรียมไว้แล้ว หยกมังกรมีความแข็งใกล้เคียงกระดูกเขาเจ้าเฝ้าอยู่ที่นี่ หากหยกมังกรในบ่อทรายหยุดละลาย หรือมีเหตุผิดปกติให้รีบเรียกข้า อาจารย์วางใจได้ ไขกระดูกหินของชาวผู้สงคราม ยับยั้งความเจ็บปวดได้ยามนี้กระดูกทั่วร่างแหลกละเอียด ไขกระดูกหินก็จะสลาย และกลับมารู้สึกเจ็บ ความเจ็บสาหัสขึ้นเรื่อยๆกะจังหวะให้ดี หาอะไรมารัดปากเขาเอาไว้ จะได้ไม่กัดลิ้นของตัวเอง ขอรับ ท่านอาจารย์วางใจ ข้าเตรียมยาชาและยาแก้ปวดเอาไว้แล้ว พร้อมบรรเทาความเจ็บปวดได้ทุกเมื่อ ไม่พอเท่านั้นไม่พอ นี่คือความเจ็บระดับกระดูกปนร่างสลายเจ้าเคยสัมผัสเหรอเทียบกับสิ่งนี้พิษกัดลำไส้แล่เนื้อขูดกระดูกถอนฟันเลาะเอ็นล้วนเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยไม่คู่ควรเอ่ยถึง เขาอยู่มาจนวันนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเจ็บคือสิ่งใดเผชิญความเจ็บครั้งแรกก็ทรมานเช่นนี้ต้องทนไม่ไหวแน่ๆ กระดูกท่านปรมาจารย์สลายหมดแล้ว เราใช้เชือกหนังรัดปากเขาไว้ จะได้ไม่กัดลิ้น ทำไมเขาจะส่งเสียงได้ล่ะฮะหรือศีรษะเขา ไม่ได้แช่ในบ่อทราย ศีรษะไม่ใช่กระดูกเหรอกระดูกศีรษะไม่ต้องสลายหรือยังไง ทราบแล้วขอรับ ดูเฉียนเฉียวอดทนหน่อย อย่าคิดว่าการเป็นมนุษย์มัน ขอโทษนะ ข้าหลอกท่าน เจะไม่ใช่ลูกสาวหรือจริง จะเป็นใครกัน อาซิง คือนามของข้า
อาซิงเหรอ เห็นว่ามือกระบี่อันดับ4ในยุทธภพมี2 คน คนหนึ่งใช้กระบี่สั้นมือซ้าย เพลงกระบี่พลิ้วไหวไวดังดาวตก อีกคนใช้กระบี่หนักมือขวาจู่โจมดุจสายฟ้าฟาด เมื่อรวมกันมีทั้งกำลังและความเร็ว เรียกได้ว่าไร้เทียมทาน ถ้าหากข้าเดาไม่ผิด กระบี่คู่ดาราอัศนีคือเจ้ากับหลีซื่อ ท่านแม่ข้าจากไปตั้งแต่ข้า6 ขวบ ปีนั้นเกิดภัยพิบัติตั๊กแตน เก็บพืชผลได้ไม่ถึง2 ส่วน ทางการก็เร่งเก็บสวยอย่างหนัก เสบียงเล็กน้อยที่เหลือไว้กินตอนฤดูหนาว ยังถูกแย่งไป ท่านแม่กับน้องชาย อดตายในปีนั้น พอข้าอายุ10 ปี ท่านพ่อก็จากไป บางทีอายุไขพวกเขารวมกันอาจไม่ยืนยาวเท่าท่านด้วยซ้ำสวยที่เก็บก็คือสวยอมตะฤดูเพาะปลูกก็เก็บฤดูเก็บเกี่ยวก็เก็บ ช่วงปีใหม่หรือเทศกาลก็ยังเก็บ แผ่นดินฮ่องเต้มั่นคงสำนักเซียนยั่งยืน มีเพียงชีวิตเราที่ไร้ค่า ข้ารู้ว่าท่านหมอซูเป็นคนดี เขารักษาโรคช่วยคนโดยไม่คิดเงิน ช่วยคนไว้ก็มาก แต่ถ้าเขายังอยู่สำนักเซียนจะเพ้อฝันเรื่องเป็นอมตะต่อไปฉะนั้นชาวบ้านอย่างเรา ก็ยิ่งยากจะอยู่รอด ท่านหันกลับไม่ได้ แต่ข้าทำได้ ผู้อาวุโสข้าอยากไปแล้ว เดิมทีที่ข้ามาเพราะอยากแลกยาไปให้อาจารย์ข้าแต่เรื่องนี้เขาไม่เห็นด้วย เมื่อก่อนเขาไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ข้าพอเข้าใจแล้วล่ะ อาจารย์เคยกล่าวว่าสรรพสิ่งล้วนสิ้นสุดตะวันลับจันทราขึ้นมีชีวิตยืนยาวเป็นอมตะ นั่นอาจไม่ใช่เรื่องดีดังนั้นผู้อาวุโสข้าต้องไปแล้วคงไม่รอผู้อาวุโสลูกขอบคุณพวกท่านที่ดูแลข้าตลอดมาวันหน้ามีโอกาสข้าจะขอบคุณผู้อาวุโสลูกเองฝีมืออาจารย์เจ้าธรรมดาแต่เจ้ากลับใจกล้าไม่เบาเลย ป้าหยกเขากงซานมีฝีมือย่อมได้ครอง โอ้หังตอนท่านไม่อยู่ที่นี่คนสำนักเทียนหยวนก็พูดกับเราแบบนี้พอเปลี่ยนเป็นข้าทำไมใครเป็นยโสโอหังล่วงเกินไปได้ สวยอมตะนี่ ทุกคนจ่ายไม่เหมือนกัน พวกพ่อค้าจ่ายสวยการค้า ช่างทอจ่ายสวยผ้าไหม ชาวนาจ่ายสวยที่ดิน ไม่ทราบสิทธิ์หลานซินถามถึงคนพวกไหน งั้นคิดจากชาวนาทั่วไปสามีได้เงินวันละ100แต่ภรรยาต้องทำนาช่วยหาเงินวันละ10 กว่าอีก8แต่ลูกไม่เรียนหนังสือคนแก่ไม่ต้องหาหมอไม่ซื้อเสื้อผ้าตลอดปีทั้งบ้านแค่จุดไฟหาอาหารประทังชีพต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะซื้อบ้านหลังนั้นได้ล่ะค่าอาหารวันละ30 1 ปีก็ 1800 หรือนับเป็น10 ตำลึงสวยอมตะแบ่งเป็นฤดูหนาวและร้อนฤดูหนาวเก็บ3 ใน 10 ผลผลิตฤดูร้อนเก็บ4 ใน 10 ผลผลิตหักค่ากินออกไปคำนวณได้แล้วคงประมาณ 1,380 ปี 1,380 ปีไม่ถูกคนอายุขัยไม่ถึง100จะมีเวลาขนาดนั้นได้อย่างไรกันพวกเขาอยู่ไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะต้องให้เกิดมหาสงครามจนเผ่ามนุษย์เกิดล่มสลายเราสำนักเสียถึงจะคิดได้ว่าเรากับชาวบ้านรากเหง้าเดียวชีวิตเท่าเทียมแยกอย่างไรว่าใหญ่เล็กหนักเบาใหญ่ไร้ขอบเขตเล็กจนไร้แก่น1คืออนันต์อนันต์คือ1เดียว4คำที่เจ้าว่าเดิมเป็นสิ่งเดียวกันไม่แบ่งเล็กใหญ่ไม่แบ่งหนักเบาช้าเร็วคนสัตว์บุพามัชชาพมรล้วนไม่ต่างกันทุกชีวิตเท่าเทียมสรรพสิ่งเหมือนกันงั้นอาจารย์อามีป้ายหยก5 ชิ้นหลังแลกยามาแล้วจะจัดสรรอย่างไรหากทุกคนเท่าเทียมอาจารย์อายินดีแบ่งให้บรรดาลูกศิษย์หรือไม่ทุกชีวิตเท่าเทียม
คนกลับแบ่งสูงต่ำมีศักดิ์มากมาย นี่เหรอวิธีที่ท่านแสวงหาน่ะ สินสามหางยิ่งนักช่างโอหังยิ่ง ตอนเข้าสำนักต้องสาบานด้วยจิตคำสาบานแรกคือห้ามใช้วิชาแทรกแซงทางโลกฉะนั้นขอถาม การมีอยู่ของยาและสวยอมตะ ถือว่าแทรกแซงทางโลกหรือไม่ นี่ไม่ใช่ของสัตว์ข้าใช้กระดูกใคร ท่านปรมาจารย์ ถึงขั้นนี้แล้ว ซูไทอีล่ะนี่จะทำอะไร เริ่มหลอมยาแล้วเหตุใดต้องตีกลอง เราหมอบูชาเทพกสิกรรม ตำนานว่าเทพกสิกรรมหวังชิมสมุนไพร จึงฝ่าพงไพร เขาพกกลองเล็กติดตัว เพื่อขับไล่สัตว์ป่า ภายหลังหมออยากรำลึกถึง จึงใช้เสียงกลองเรียบเรียงเป็นเพลง ทั้งเพลงบูชา เพลงเส้นไหวเพลงปลุกใจ มีทำนองฉลองชัยและอำลาด้วย กลอง 28 ใบบรรเลงร่วมกัน สื่อว่าพิธีครั้งนี้ใหญ่เป็นประวัติการณ์ ไม่ถูก นี่สิ่งใดไม่ถูก นี่เป็นวันมงคลเหตุใดใช้เพลงอำลา ข้าน่ะอายุปูนนี้แล้ว จะเอาความผิดที่ตนก่อ ให้อาจารย์คอยตามแก้ไม่ได้หรอกนะ ชั่วชีวิตข้าเปื้อนไปด้วยบาป สองมือโชกเลือด ใช้ชีวิตอย่างเลื่อนลอย มีเพียงกระดูกที่พอแข็งแกร่งตอนหน้าฮ่องเต้ข้ายังไม่กล้าเชิดหน้าชูคอได้เลยกระดูกนี้มอบให้อาจารย์ข้าไม่เสียนี่เป็นอาหารเลิศรสที่ข้าสะสมตลอดหลายปีมานี้ พอท่านเปลี่ยนโลหิตแล้วรับรสได้จะได้ลิ้มลองดู ไหนจะบะหมี่กุ้งแห่งหลงสร้าง เป๋าฮือขุนหลุนกระดูกปลาหลิวหลีบะหมี่เจ้าหวนแห่งเจียงหนานเต้าหู้มันปูดาราแต้มจันลดล้ำเหนือชั้น9สิ่งล้ำค่าแห่งเมืองตาลถู ล้วนเป็นของเลิศรสทั้งสิ้นเลย อีกทั้งเนี่ยเราก็มีบ้านเรือนในที่เหล่านี้ ช่างสำราญใจนัก เฮ้ย สิ่งนี้น่ะ คงไม่ต้องพูดมากแล้ว เป็นข่าวพูดสงครามไม่ต้องมีเงินแต่เป็นมนุษย์ จะขาดเงินไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ย เวลาออกไปข้างนอกพกเงินให้มากไว้ อย่าให้ละ แกแล้วจริงๆ จะตายแล้วยังจะพูดมาก เขายังบอกว่า ตามธรรมเนียมก่อนจากกัน ควรมาคำนับท่านปรมาจารย์ถ้าท่านหลับอยู่ เรื่องคำนับจึงละเว้นไว้ 何为天下最拙劣的告别，喋喋不休的沙月，莫等燕巢那片薄雪，白了少 อย่าร้องไห้ คืนร้องอีกจะไม่งาม ใครร้องไห้แล้วงามบ้างภาพรังเกียจข้านะ ทำไมจะไม่กล้า ก่อนหน้านี้ที่ให้เกียรติ ก็เพราะว่าไอ้แกซูไทอียังอยู่หรอกนะพวกเราล้วนเชื่อคำเขา
จนเข้าใจว่าเขาหลอมยาอมตะได้ ส่วนมนุษย์อ่อนแออย่างพวกเจ้าจะขัดขืนเหรอฮะ长居归类，天地同飞。深蓝苍生，势不可碰的软肋。同往莫折回，往下不可为。 เจ้าเป็นใคร ใครให้เข้ามา 亏身天位，试问九天相之为何作悲我无归？我是剑冲。 เจ้าเป็นใคร เป็นอะไรกับซูไทอี ไปบอกเบื้องหลังพวกเจ้า ข้าลู่เชียนเฉียว เป็นอาจารย์ซูไทอี มีเรื่องก็มาหาข้าได้ แต่หากมีใครคิดร้ายต่อฉงหลิง ข้าจะฆ่าทั้งตระกูลไม่ให้เหลือ ไปซะ ผู้อาวุโสลูก ข้าคิดว่า ยาอมตะเป็นของดี เพียงแต่ว่ามันเหมือนสุราที่หมักยามยากแค้น มาไม่ถูกเวลา ไม่ว่าสำนักเซียนหรือว่าโลกมนุษย์ รวมถึงกฎหมาย คุณธรรม ความเป็นอยู่ชาวบ้าน ยังไม่อาจรับมือกับมันได้ แต่ในวันหน้า เชื่อว่ายานี้ต้องได้ปรากฏอีกครั้งแน่ เมื่อถึงตอนนั้น ไม่เพียงสำนัก แต่คนก็ใช้ได้ มันจะมีประโยชน์ ดังนั้นที่ท่านหมอสูทุ่มเท มันคุ้มค่าโสลูก เราจะได้เจอกันอีกไหม แน่นอน สำนักซินเสียอยู่ตีนเขาเทียนหยวน ใกล้เมืองเยียนโจวติดทะเลสาบโปหยาง อาจารย์ข้าโด่งดัง ถามคนแถวนั้นใครก็รู้จักทั้งนั้นท่านรู้ไหมเขาเทียนหยวนอยู่ที่ไหนนะ รู้สิ กลับจะเป่ยเซียงแล้ว หากพอมีเวลามาหาข้าได้นะ ที่นั่นเทือกเขามากมาย สลับซับซ้อนทิวทัศน์งดงาม ก็ยังไม่แห้งแล้งเหมือนเทียนหยวนสำนักซินเสียหน้าหนาวไม่หนาวจัดหน้าร้อนไม่ร้อนจัดอาหารอร่อยข้าชอบกินบะหมี่แพะเมืองเยียนโจวที่สุดเลย หากท่านมาที่นั่นข้าจะพาไปกิน ได้ เช่นนั้นตกลงตามนี้ แน่นอน เองกันจะไปเมื่อไหร่ ครั้งนี้เจ้าไม่ต้องไป ไม่ได้หรอก เปลี่ยนเลือดอันตรายลัทธิชิงหงยังยึดครองเป่ยเซียงอำนาจแข็งแกร่ง ชิงธงบังสุริยาจากพวกมันเน่ะคงไม่ง่ายนักหรอก อำนาจแข็งแกร่งแล้วอย่างไร ที่ไปเซียงใช่ว่าไม่มีคนช่วย อาจารย์กักตนที่หลิวปัวหลายปี คิดว่าคงบรรลุขั้นมหายานแล้ว แต่ถึงมีนางช่วยข้าก็ต้องไป ข้าเป็นคนสร้างเจ้าหลังข้าเปลี่ยนกระดูกตบะจะลดลง เจ้าก็จะอ่อนแอลง คงร่างมนุษย์ได้ไม่นาน เจ้าไปหาที่สักแห่ง พักฟื้นตัวเองเถอะ แต่ข้า อาคมเราเชื่อมถึงกัน หากข้ามีอันตราย เจ้าจะรับรู้และมาช่วยข้าได้มิใช่เลย เจ้าเคยคิดไหม เจ้าอาจจะถูกร่ายอาคมใส่เพราะมีอาคมที่ลบความทรงจำได้ เจอผู้มีพระคุณไม่ทักทายหน่อยเหรอ เรารู้จักกันเหรอ เฮ้ย เจ้านี่มันจริงๆเลย คราวก่อนไม่มีข้าเจ้าจะยังอยู่เหรอ คราวก่อนเหรอ เป็นข้าใช้ดาบเดียวชึบฟันปีศาจตะขาบตายแล้วช่วยเจ้า ลืมแล้วเหรอ สิทธิพี่ไปดักรอ เพื่อจะพูดเรื่องนี้งั้นเหรอ ใช่ ทำไมล่ะ ข้าคิดว่าเจ้าควรรู้ แล้วควรไปหาคำตอบที่ไหน อาจเป็นอำเภอเว้ย ขอบคุณ ลาก่อน ดีจังเลย ท่านยังไม่ตาย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น วันนั้นท่านถูกฆ่าตายในค่ายกลไปแล้วนี่ ถ้าหมอสูช่วยข้าไว้ เขาทำหลุมศพปลอม รักษาข้าในห้องใต้ดิน หลายวันก่อนข้ายังสลึมสลืออยู่เลยไม่นานมานี้ถึงกล้าลงจากเตียง เดิมอยากไปหาเจ้า
แต่ว่าหมอหุบเขาฉงหลิงกลับทำข้าสลบแล้ว ท่านสอนวิชากระบี่ข้าจะขโมยของเลี้ยงท่าน เป็นเด็กไม่หัดทำตัวดี ถ้ากล้าขโมยอีกจะตัดมือเจ้า อีกอย่าง ขอบอกอีกครั้งหนึ่งข้าไม่ใช่อาจารย์เจ้า อ๋อ ห้ามเรียกอีก วันนี้ท่านไม่ยอมเป็น บางทีพรุ่งนี้อาจจะยอม ต่อไปจะเรียกอาจารย์วันละครั้ง บางทีวันหนึ่งท่านอาจตกลงก็ได้ เดินทางครั้งนี้ มีเรื่องไม่เข้าใจ ไปฉงหลิงครั้งนี้สิทธิ์ใช้ป้ายหยกเพื่อแลกยา ครั้งแรกที่ยาอมตะถูกสร้าง ทุกสำนักต้องส่งคนและทรัพยากรไปฉงหลิง แล้วได้ป้ายตามแรงสนับสนุน แต่ครั้งนี้สิทธิ์พบว่าการแจกป้ายนี้ไม่ยุติธรรม และไร้คุณธรรม ลุกขึ้นก่อนเถอะแล้วค่อยๆเล่า ป้ายหยกกงซานมี 13 ชิ้น จะให้เฉพาะสำนักใหญ่และตระกูลขุนนาง แต่ผู้ส่งคนและทรัพยากรส่วนใหญ่กลับเป็นชาวบ้าน พวกเขาทุ่มเททุกอย่างแต่ไม่ได้ป้ายหยกเลย นี่ไม่ยุติธรรม ภายใต้สวยอมตะชาวบ้านต้องทุกข์ยากจนถึงขั้นเอาชีวิตไม่รอด แล้วจะหวังเป็นอมตะได้ยังไง เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่ชาวบ้านเสียสละเพื่อยานั้นล้วนถูกบังคับ นี่คือไร้คุณธรรม ยาที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้อง ไร้เมตตาคุณธรรมฝ่าลิขิตสวรรค์ทำชาวบ้านเดือดร้อนเกิดมา ตกลงมันถูกหรือผิดกันแน่สูตรไทอีปรุงยาไม่ได้ เป็นเรื่องดี หรือร้ายกัน ทุกเรื่องถกเถียงได้ จบเรื่องจะถกไปใหญ่ ยาอมตะยังหลอมไม่สำเร็จ ยังไม่กำเนิด นี่เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมไม่สามารถตัดสินดีชั่วไปก่อนได้ ยังไม่เห็นผล รู้ได้อย่างไรว่าผลจะต้องเลวร้าย แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นข้อเสียแล้ว หากในโลกมีข้อผิดพลาดจะทำอย่างไรทำลายทิ้งอย่างนั้นเลยเจ้ายังเด็กอยู่ ไม่เข้าใจเรื่องราวในโลกไม่ได้มีแค่ขาวกับดำทุกเรื่องมีข้อดีข้อเสียกำจัดข้อเสียรักษาข้อดีไว้ ดาบเล่มหนึ่งทำร้ายผู้บริสุทธิ์ถือว่าชั่วกำจัดคนชั่วถือว่าดีสำหรับตัวดาบไม่มีความแตกต่างสิ่งของไม่มีถูกผิดต้องดูวิธีใช้และใครใช้มีคนกินข้าวแล้วตายแต่มิอาจห้ามทั้งโลกกินข้าวมีคนนั่งรถแล้วพบภัยก็มีอาจห้ามทั้งโลกนั่งรถดีชั่วไม่แน่นอนถูกผิดไม่มีตายตัวมีเพียงสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำเอาละคำสอนเจ้านะ ผีอาจารย์โลงศพนั่นในนั้นมีผี กลางวันแสกๆพูดจาเหลวไหล ในโลงศพมีคน เหลวไหลถ้าไม่ใช่คนจะเป็นไรได้ ในนั้นมีคนเป็นขยับอยู่เลย ฉันยังทุบลงไม่หยุดอาจารย์ท่านรีบฟันให้ตายเร็ว โลกนี้มีผีที่ไหน หรือว่าเจ้าคิดหลอกจอมยุทธเหมยให้รับสิทธิ์อีกอะ จริงๆนะข้าเห็นกับตาจริง โลงศพใบนี้น่ะข้าซื้อจากจงหยวน เดิมทีจะนำกลับเป่ยเซียง รออีก100 ปีจะใส่ร่างข้าฝังดินอย่างสงบแต่ว่าบ้านเกิดมีธรรมเนียมอยู่ คือขนโลงศพเปล่าไม่ได้อะไม่อย่างนั้นจะมีของไม่ดีเข้าไปอยู่สิต้องหาคนพลังหยางเยอะไปนอนข้างในตลอดการขนย้ายยังไงล่ะ ให้ตายเถอะเรื่องอัปมงคลเช่นนี้ให้เงินท่านเท่าไหร่เนี่ย ไม่คิดเงิน อ้าวไม่ให้เงินเหรอ มีสุราไม่อั้น อ๋อ ถึงบอกว่าจอมยุทธลู่มีคุณธรรมไง เขาเรียกจอมยุทธลู่ท่านแซ่ลู่เหรอ ใช่ลู่เฉียนเฉียว อ๋อ ดาบเดียวเฟิงหงเป็นฉายาในยุทธภพ อ๋องั้นต่อไปข้าจะเรียกว่าพี่ลู่ ตามสบาย สวยอมตะ เก็บตามจำนวนคน ตั้งแต่ทารกแรกเกิดที่ร้องไห้อย่างเดียว ไปถึงคนชราที่ดูแลตัวเองไม่ได้ ไม่มียกเว้น เพื่อเลี้ยงสวย ครอบครัวฐานะดีเลิกแต่งงานมีลูก คนแก่ที่ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานทยอยกินยาตาย บางคนทิ้งครอบครัวกิจการและเลือกเป็นคนเร่ร่อน ทุกชีวิตเท่าเทียม
คนกลับแบ่งสูงต่ำมีศักดิ์มากมาย นี่เหรอวิธีที่ท่านแสวงหาเนี่ย สิ้น ท่านยังเชื่อคำทำนายอีกนะว่าในบรรดาผู้ที่เกิดวันที่ 9 เดือน 9 จะมีผู้กอบกู้ข้าเคยเชื่อว่าผู้นั้นเป็นท่าน นี่คือวิธีเตรียมเป็นผู้กอบกู้งั้น ชื่อว่าลัทธิอูสวงเกลียดสำนักเซียนมาก และยังรวบรวมผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ตามเมืองต่างๆของเผ่ามนุษย์ เผยแพร่คำสอนชั่วร้าย ล่อลวงผู้คน ทั้งรับเลี้ยงเด็กที่มีรากวิญญาณไว้มาก ขโมยวิชาสำนักเซียน ให้เด็กเหล่านั้นฝึกไว้เป็นกำลังเสริม หลายปีมานี้ พวกมันต่อต้านทางการลอบสังหารศิษย์สำนักเซียนก่อความวุ่นวายไม่น้อย พวกมันไปเป่ยเสียงก็เพื่อคัมภีร์วิชามารบทหนึ่ง วิชามารนั้นซ่อนอยู่ในหอตำราซื่อเหอเมืองเฟิ่งหวง มีพลังป่วนจิตใจและล่อลวงจิตใจหากว่าได้ไป เกรงว่าจะเกิดหายนะใหญ่ ถึงยามนั้นทั่วล่าเป็นมารสำนักเซียนของเราจะฆ่าไม่หมดกำจัดไม่สิ้น แต่หอตำราซื่อเหอนี้สร้างโดยลัทธิชิงหง มีอิทธิพลมากในเป่ยเซียง ไม่เป็นไรข้าแจ้งลัทธิชิงหงทางจดหมายแล้ว พวกเจ้าลงมือได้เลย เรื่องการแต่งงานข้าพอจะเดาได้บ้าง ตอนข้าออกจากสำนักก็ตั้งใจหานักโทษประหารเพื่อแต่งงานเนี่ยจะจำได้ไหมข้ามีดวงกินสามี3 คนต้องตายข้าจึงอยากหานักโทษประหารมาแต่งงานด้วยเพื่อแก้ดวงชะตาข้าเดาว่าข้าคงไปหาเขาพอแต่งงานแล้ว พบว่าเขาเป็นคนดี จึงไปแก้แค้นให้เขาจริงสิห้องเต้คืนความเป็นธรรมให้เขาแล้วไม่ใช่เหรอพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกใส่ร้ายอีกทั้งตัวแก่เนี้ยบอกว่าเขาเป็นคนช่วยข้ากลับมาคิดว่าลำพังข้าไม่มีทางหนีจากเหล่าสำนักเซียนในเมืองหลวงออกมาได้เลยเขาต้องช่วยเขาไว้แน่แล้วอย่างไรดังนั้นปัญหาจะอยู่ตรงนี้แหละเขาเก่งกาจปานนั้นเหตุใดจึงยอมโดนรังแกยอมรับทันทรมานนี้แล้วเหตุใดลบความจำของข้าเขาเก่งกาจเพียงนั้นต่อยข้ารู้ความจริงแตกหักกับเขาข้าก็สู้ไม่ได้คิดว่าเขาคงไม่อยากทำร้ายข้าตอนอยู่หุบเขาชงหลิงเขาก็ช่วยข้าตั้งหลายครั้งป้ายหยกเขากงซานเขาก็ให้ข้าเขาเป็นขุนนางตงฉินห่วงใยรัษฎรวิชาแกร่งกล้าไม่ต้องการอมตะคนแบบนี้ข้าคิดไม่ออกจริงๆว่าข้ามีสิ่งใดที่เขาต้องการท่านต้องการคำอธิบายเหรอใช่แล้วท่านจะไปชำระความใช่แต่ดูถ้อยคำที่ท่านใช้กับเขาสิขุนนางตงฉินไม่ใฝ่ชื่อเสียงยอดคนเร้นกายวิชาแกร่งกล้าสิพี่หญิงท่านไปชำระความแน่เหรอคนดีก็ผิดพลาดได้อีกอย่างข้าต้องหาความทรงจำคืนมาครั้งนี้สำนักปี่สุยเสียหายหนักเฮ่อหวาปู่และเหล่าสาวกตายด้วยวิชาวาจาสิทธิ์ดังนั้นเรียกพวกเจ้ามาก็เพื่อเจ้าลัทธิหลายปีมานี้เฮ่อหวาปู่จงรักภักดีคุ้มครองสาวกนับพันยามนี้เขาตายพวกเราต้องล้างแค้นแน่ซุนมู่เจ้าพูดก่อนเรียนเจ้าลัทธิข้าไปเมืองหลวงพบผู้บำเพ็ญที่สังหารท่านกุยได้ปราบมือกับนางไปแต่นางหนีไปได้ผู้บำเพ็ญตนขั้นหลอมปราณเจ้ารับมือไม่ได้ท่านราชันทำอาจไม่ทราบผู้บำเพ็ญผู้นั้นไม่มีสิ่งใดพิเศษโดดเด่นเพียงแต่นางมียอดฝีมือช่วยเหลือเอาไว้เขาใช้ไม่กี่ท่าก็ขับไล่เหล่าบุตรแห่งสวรรค์ไปได้ข้าสงสัยว่าคนที่ถล่มสำนักย่อยปี้ซุยก็คือเขา ข้าบุตรแห่งสวรรค์จะเท่าไหร่เชียวเจ้าลัทธิข้าอาสาไปสำนักย่อยปี้ซุยตามหาคนผู้นั้นใช้เลือดของนางสังเวยแด่เทพหงสาเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าไปเถอะออกไปได้แล้ว
ผู้พิทักษ์ซิ่นมู่ เจ้าลัทธิ เจ้าตามเหวินอินไปด้วย จับตาดูเอาไว้ อย่าให้เขาก่อเรื่องอีก เจ้าค่ะ ตกลงหากข้าทำนายแม่นเจ้าห้ามโกรธข้า โถ นะ โถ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 ถ้าไม่แม่นเลยข้าเนี่ยจะพังแผงเจ้าเสียคอยดูเออ ได้เลย จะรอดู หน้าผากหมองคล้ำเป็นลางเหตุร้าย ฮะ ช่วงนี้เจ้าทำอะไรผิดมาใช่ไหม เคราะห์ของเจ้าใกล้มาแล้ว เจ้าพูดเหลวไหลบ้าบอ เพราะร้ายแสนสาหัสจะถึงเจ้าแล้ว ถุยนี่แน่วันนี้จะพังแผงเจ้าเสีย โอ้ยใกล้เข้ามาแล้ว นี่ข้าจะ โอ้โห ใกล้เรื่อยๆแล้ว สิวันคืนเงินข้ามา หวานมาจริงด้วยอ่ะ เจ้าดูสิว่าแม่นหรือไม่อะนี่เดี๋ยวจ่ายเงินจ่ายโอ้ยอย่าฆ่าข้าเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่มีเงินหรอกใกล้ตายแล้วด้วยอ่ะนี่ข้าซื้อลงศพเอาไว้แล้วข้าไม่รู้อะไรจริงๆนะเนี่ยจับอยู่ทั้งหลาย เมตตาด้วยไว้ชีวิตข้าเถอะ ไม่มีใครฆ่าเจ้า ฮะ ข้าถามเจ้า มีกลุ่มคนชาวจงหยวนอยู่กับเจ้าใช่ไหม ชาวจงหยวนไม่มีนะ พูดอีกที ไม่ก็พวกกรรมกรชาวจงหยวนนะใช่พวกเขาช่วยข้ายกโลงศพแต่พอพวกเขาได้ยินเสียงมาของพวกท่านแล้วก็แยกย้ายไปแล้วข้าก็ไม่รู้ว่าพวกเขาไปไหนดาวหงหลวนเคลื่อนไหวดาวหงหลวนอยู่เหนือโหนกคิ้ว แล้วก็แววตาสั่นไหวเผยประกายนี่ถ้าหากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ดาวหงหลวนของแม่นางมีเงาไม้ผู้นี้เกี่ยวกับต้นไม้แน่นอนโหนกคิ้วเย็นเยียบตรงกลางนูนเล็กน้อยในใจแม่นางคิดถึงคนผู้หนึ่งเขากับแม่นางนั้นมีความสัมพันธ์ซับซ้อนความรู้สึกเจ้าต่อเขาซับซ้อนยิ่งนักคนผู้นี้กับข้าก็มีวาสนาต่อกันหากอยากตามหาคนผู้นี้ยากเย็นแสนเข็ญแต่ว่าแม่นางวางใจแม่นางมีดาวหงหลวนคุ้มครองเพียงแค่คิดถึงคนที่อยากพบได้พบแน่นอนก็สกัดจุดลมปราณที่แขนเขาแล้ว แต่ก็แค่ถ่วงเวลาไม่ให้พิษลาม หากอยากถอนพิษ ต้องใช้ยา ใช้ยาอะไร หญ้าปราบมังกร ป่ารกเช่นนี้จะหาจากไหน หญ้าปราบมังกรโตในที่ร่มของทะเลทราย ตามซอกผาไร้แสงแดดพบง่ายที่สุด รูปร่างเป็น ค้างคืน โอ้ เตรียมห้องชั้นดีที่มีทั้งหมดให้พร้อมด้วย แล้วโถเอ้ยไม่เหมาะจริงๆนะร้านเราเนี่ยมีห้องชั้นดี2 ห้อง ซึ่งหนึ่งในนั้นมีคนพักอยู่แล้วอะ งั้นก็ไล่พวกมันไป หาเกรงว่าไม่เหมาะกระมังดูอุ๊ย ไม่ต้องกลัว ราชันธรรมของเราเป็นคนมีเหตุผล เจ้าลองไปเจรจาดูสิ เผื่อว่าพวกเขาจะยอม เช่นนั้นงั้นข้าจะขึ้นไปถามดูนะจะไปถามดูเดี๋ยวนี้แหละ นายท่านในห้องช่วยเปิดหน่อยนายท่าน นาย มีเรื่องเล็กน้อยอยากปรึกษาทุกท่านหน่อยหนึ่ง เรื่องอะไร คืออย่างนี้นะชั้นล่างนะมีแขก2-3 ท่านนะอยากจะแลกห้องกับพวกท่านนะไม่ทราบพวกท่านพอจะคางคกอยากกินหงส์ชัด คือ ๆฉันกล้าฝันกล้าทำให้ฝันไปเถอะ เราไม่แลก โถแม่นางอย่าโมโหสิเพื่อเป็นการขอโทษ นี่ไงพวกเขาตั้งใจจะมอบเงินนี้ให้ถือเสียว่าเป็นค่าชดเชยให้ทุกท่านก็แล้วกันนะ สิทธิพี่ไม่ต้องกังวลไป ไม่ใช่แค่สำนักเทียนหยวน เขาหลิงจี้ถ้ำรื่อเย่ก็ส่งสิทธิ์มาขวางไม่น้อย ผู้บำเพ็ญมารไม่กี่คนก่อเรื่องไม่ได้หรอก จับคนธรรมดากลุ่มหนึ่งยังวุ่นแบบนี้ ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาล่อลวงใจคนเก่ง เหมือนโรคระบาดไปถึงไหนแพร่ถึงนั่น เห็นว่าลัทธิอูซวงเดิมมี10 กว่าคน
ตอนนี้ค่อยๆขยายขึ้น แม้แต่ในเมืองน้อยใหญ่ก็มีคนเลื่อมใส ไม่เพียงแอบแพร่คำสอนยังรวมตัวก่อเรื่องทางการต่างก็ปวดหัว เทพธิดาอูสวง ไม่ใช่เทพช่างฝีมือเหรอ พวกเขาแค่อ้างชื่อเทพบังหน้าดวงใจปีศาจที่เน่าเฟะซ่อนในโลกมนุษย์มาหลายปีทำชาวบ้านมากมายจิตใจมืดบอดเข้าสู่วิถีมาร ช่างกำเริบเสบสาร ดังนั้นจะเมตตาพวกเขาไม่ได้ ทั้งเพื่อผู้คนใต้ล่าและเพื่อสำนัก บอกมาพวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเราเป็นเพียงคนพเนจรผู้อาภัพ ไม่พูดความจริงเหรอ พูดแล้วพูดความจริงแน่ พวกเจ้ากับเทียนหยวนมีความแค้นใด พวกเจ้ารู้จักคนของเทียนหยวนเหรอ เราเป็นผู้บำเพ็ญรู้จักคนกับเทียนหยวนแปลกมากเลยแต่คนธรรมดา3 คน เทียนหยวนกลับส่งคนมาไล่ล่ามากมาย ไปทำอะไรมากันแน่ ก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ก่อนหน้านี้ไปหยิบตำราจากเขาหลิงจี้เล่มหนึ่ง หยิบเหรอ ขโมยละสิ ก็พูดอย่างนั้นได้อย่างไรเล่าความรู้เป็นของส่วนรวมจะแบ่งทำไมว่าของใครอะฮะก็แค่ตำราเล่มเดียว เดิมทีเราตั้งใจจะคัดลอกแต่ว่าไม่มีเวลา เราตั้งใจว่าจะเอาตำราไปคืน พวกเจ้าขโมยตำราเขาหลิงจี้ทำไมเทียนหยวนถึงไล่ล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ เขาว่างมากเลยมายุ่งเรื่องคนอื่น เอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีความแค้นอะไร จากนี้ไปห้ามตามเรามาอีก แม่นางอาจยังไม่ทราบ นี่ไม่ใช่เรือสมุทรสิ่งนี้ ชื่อว่าเรือเหินเวหาบินบนฟ้าได้ และไม่ได้ย้ายมาจากที่อื่นหรอกนะ แต่ร่อนลงมาจากท้องฟ้าน่ะ เรือไม่อาจบินได้ นั่นเป็นอิทธิฤทธิ์เซียน เมื่อหลายพันปีก่อน โดยฝีมือช่างบรรพบุรุษเผ่ามนุษย์ อย่าว่าแต่สร้างเรือเหินไปหาแม้แต่หุ่นกลไกไร้เทียมทานปืนใหญ่ที่ยิงไกลกว่า100 จังและถุงวิเศษเก็บของมหาศาลล้วนก็เป็นเรื่องที่ทำได้ ทำเลย ถุงวิเศษเป็นของวิเศษในตำนานเซียน ใครบอกถุงวิเศษเป็น ถุงวิเศษคือสิ่งที่บรรพบุรุษมนุษย์สร้าง นางคือช่างหญิงผู้มีฝีมือล้ำเลิศใช้ฝีมืองานช่างชุบบำเพ็ญเป็นเทพชื่อว่าเทพธิดาอูสวงโถเป็นเรื่องเมื่อ1,000 ปีก่อน แน่นอนจะบอกว่าเพราะภายหลังเนี่ยเป็นเทพ จึงไม่ใช่คนไม่ได้แต่ตอนที่สร้างของวิเศษเหล่านี้เนี่ยนางเป็นมนุษย์ อากุยตายแล้วเหรอ เรียนท่านพ่อจดหมายสุดท้ายของอากุยคือ3 เดือนก่อนลัทธิชิงหงส่งเข้าไปคุ้มครองคนที่เมืองหลวงคนที่ฆ่าอากุยมาเป่ยเซียนข้าจะไปพบนางไปตามหา สำนักเซียนไม่ให้ ไม่เพียงถุงนอนจะถูกห้ามใช้ ของที่เผ่ามนุษย์คิดคนที่แปลกแต่ใช้งานได้ ล้วนไม่ให้เราวางขายในตลาด ดังนั้นถึงขโมยตำราเขาหลิงจี้ เพื่อจะเรียนรู้วิชาเซียนงั้นเหรอ เรียกขโมยไม่ได้ เราไม่ได้มุ่งไปที่วิชาเซียน แค่คัดลอกวิชาหาอัคคีพันทบในคัมภีร์พันทบที่เดิม ก็เป็นของ หากมันดีอย่างที่เจ้าพูด แล้วทำไมไม่ปลูกเองล่ะ ทำไมถึงไม่ปลูกต้องถามคนสำนักเซียน หากเจ้าพูดไม่เป็น ก็หุบปากซะ หุบปาก การบำเพ็ญเซียนใช้พลังวิญญาณ นอกจากแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดตามธรรมชาติ ข้าวทิพย์ก็เป็นแหล่งพลังวิญญาณแต่ข้าวทิพย์หายาก ที่1 หมู่แทบไม่ได้ข้าวสักชาม ทางการได้คำสั่งจากสำนักเซียน ส่งเสริมชาวบ้านปลูกข้าวเปลือก การปลูกพืชอื่น เก็บสวยสูงมาก โดยเฉพาะรวงข้าวสีทองโดนควบคุมเมล็ดพันธุ์ยังขูดรีดกันเป็นทอด ชาวบ้านไม่ได้กำไรอะไร เลยไม่ปลูกกัน แล้วผู้เจ้ามีนี่ได้ยังไง โอ้ยแค่ฝังเมล็ดลงดินรดน้ำหน่อยก็โต เหมือนดอกผูกงอิง ปลิวไปไหนก็ยังรากงอกงาม
สำนักเซียนคุมจงหยวนได้ แต่ที่เป่ยเซียงก็มีแม้อนาคตควบคุมเป่ยเซียงได้ ก็ไม่แน่ในป่าเขาลำธารสักแห่งอาจงอกขึ้นมาอีกต้น กำจัดไม่หมด ข้าจะเป็นเด็กดีท่านแม่อย่าทิ้งข้าไปนะท่านแม่อย่าทิ้งข้าไปท่านแม่ ไม่ใช่คนไม่ใช่ผีอย่างเจ้า สมควรตายที่นี่ มีผู้บำเพ็ญหญิงฆ่าท่านกุย จนเจ้าสำนักปี้สุยแก้แค้น และไม่นานก็มีชายคนหนึ่งบุกไปถึงที่ฆ่าล้างทั้งสำนัก เรื่องนั้นฝีมือท่านใช่ไหม เจ้าจะทำอะไรกันแน่ กลัวเหรอ หากข้าคิดเปิดโปงคงพูดนานละ พูดมาเถอะ ตัวถ่วง3 คนที่ท่านพามาดูไม่เหมือนผู้บำเพ็ญเลย ตอนนี้ถึงเป่ยเซียงแล้ว ท่านจะอวดดีได้เหรอ มาแลกเปลี่ยนกัน ท่านช่วยข้าเจ้ายักษ์เหวินอินนั่น ข้ารับรอง ว่าจะไม่มาหาเรื่องท่านอีก แค่นี้เหรอ แล้วท่านจะเอาอย่างไร ข้าอยากให้เจ้า ช่วยข้าหาของ ว่ามาสิ ธงบังสุริ ท่านพ่อให้มาจัดการพวกวิถีมารนะสิ พวกวิถีมารเหรอ ใช่แล้วสำนักมารที่ชื่อลัทธิอูซวง ไม่กี่วันก่อนของพวกเนี้ยขโมยของในหอคัมภีร์แถมยังทำร้ายศิษย์เรา เห็นว่าช่วงนี้หนีมาเป่ยเซียง พี่ลูกข้าจะบอกความลับให้นะ เห็นว่าผู้วิถีมารเนี่ยกำลังเตรียมการใหญ่ด้วย หากเรื่องนี้สำเร็จแล้วก็ คงจัดการยาก ในใจเจ้ามีรัก ผูกพันโลกี กลับไม่รู้ เมตตาคือมีดแล่เนื้อ รักคือพิษกร่อนกระดูก หาประโยชน์เลี่ยงภัยทำตามใจตนคือสันดานมนุษย์แต่เจ้า กลับเห็นชีวิตคนไม่กี่ชีวิต อยู่ในสายตา เก็บมาใส่ใจ แล้วจะบรรลุแก่นแท้ วิถีไร้รักได้อย่างไร หากมองไม่ทะลุสิ่งนี้ ไม่ช้าก็เร็วต้องถูกมันแหวก เขาเดินทางไกลมาแก้แค้นให้เจ้าด้วย เขาคงให้ความสำคัญกับเจ้ามากละมั้ง สิทธิพี่หญิง ไม่เป็นไรนะ เขาไม่เป็นไร 有一声询问我最初究竟心所图何物，等闲解每一步。 ก่อนหน้านี้ข้าโดนคนไร้วาจาสิทธิ์ดื่มน้ำก็อาเจียน แต่ว่าวันนั้นจู่ๆก็หาย จู่ๆก็หายเหรองั้นก็ไม่ต้องกรวดแล้ว ท่านรู้หรือว่าหายดีได้ยังไง โถ เนี่ย จะหายยังไงได้ล่ะก็โชคดีไง เจ้าอย่าคิดมากเลย รอลู่เชียนเฉียวกลับมาข้าจะบอกเองว่าหายดีได้ยังไง วิชาวาจาสิทธิ์คือผู้ที่มีพลังสูงใช้กับผู้ที่มีพลังต่ำกว่า พลังเจ้าไม่สูง สัมผัสไม่ได้ก็ปกติ เมื่อเจ้าเรียกข้าว่าผู้อาวุโสข้าก็จะไม่ให้เจ้าตายข้ามีธุระต้องออกจากหุบเขา คงไม่ได้มาดูแล พอข้าไปแล้วต้องฝึกวิชาดูดกลืนมัจฉาห้ามอู้ล่ะ ข้าจะทำผู้อาวุโสธุระที่ไปทำอันตรายไหม ไม่อันตราย 最口中自言可破，心不可辜负。 ข้าต้องหาเขา ข้าอยากพบเขา ข้าไม่รู้จักเลย ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ไหน แต่ข้าต้องหาให้เจอ เขาสำคัญกับข้ามาก เจ้าช่วยข้าได้ สิทธิ์เขาต้องทิ้งไทสือเฉียน ขอสวงสวรรค์ให้ยืมพลัง เบญจธาตุเป็นสื่อ ทรงจิตพันลี้
หยินหยางผันกลับ ยากอย่างถึง2 ฤดูหวนคืนตำแหน่ง1 และ 9 หากเข้าใจหลักหยินหยาง ฟ้าดินจักรวาลอยู่ในฝ่ามือจงเปิด ซ้าย3 ขวา7 สวม9 เหยียบ1 2 4 เป็นไหล6 8 เป็นเท้า5 อยู่กลางเรือนเติมให้อิ่มท้อง อะไรกันแน่ อ๋อ ผู้ว่าจ้างข้าไง ข้าบอกแล้วนี่ พวกคนสำนักเซียนข้างนอกมาจับพวกเจ้าใช่ไหม ข้านี่ เราไม่รู้จักคนสำนักเซียน และไม่รู้ท่านพูดอะไร พวกเจ้าไม่มีเงิน กลับจ้างเหมยซานจุนคุ้มกัน พวกเจ้ากลัวอะไร ด้วยนิสัยของเหมยซานจุนเขาต้องบอกแน่ว่าวรยุทธ์อยู่อันดับ2 ในยุทธภพ ตอนเจอโจรป่าก่อนหน้า พวกเจ้ายังไม่เห็นคนก็หนีแล้ว ตอนเจอรองประมุขเขาหลิงจี้ พวกเจ้ารู้ว่าเขาตามจับกลุ่มวิถีมารที่ขโมยคัมภีร์ แล้วร้อนรนทำไม ข้าเองซินเหมย เจ้าอยู่ไหน ท่านคุยกับใครนะ ข้าอยู่ในห้วงแห่งจิตท่าน ผู้อาวุโสลูกโปรดมาพบข้าด้วย นี่ เจ้าอยู่ในห้วงแห่งจิตข้าได้ยังไง ข้าใช้วิชาส่งจิต เดินผ่านประตูผู้อาวุโสลูกในห้วงแห่งจิต มาถึงที่นี่ วิชาส่งจิตงั้นเหรอในห้วงแห่งจิตเจ้า มีรอยประทับเป็นพันเป็นหมื่น จะพบประตูของข้ายากยิ่งกว่าการขึ้นสวรรค์ เจ้าหาเจอได้ไง ข้าก็ไม่แน่ใจ แค่คิดอยากลอง ตอนแรกก็ยากยาก แต่ในร่างกายมีเส้นเลือดหนึ่งนำทาง ข้าตามมันมา จนหาท่านเจอไม่ใช่เพราะป่วยหนัก แต่เพราะท่านลบความทรงจำใช่ไหม ใช่ ข้าไม่เข้าใจ ทั้งที่วิชาท่านสูงส่ง ตอนอยู่หุบเขาชงลิง ช้างเฟิงจือแห่งเทียนอยู่ยังสู้ท่านไม่ได้ แต่ตอนนั้นทำไมท่านยอมติดคุก รับโทษแล่เนื้อเถือหนังถ้ารู้ว่าตัวเองจะไม่ตาย แล้วเหตุใดต้องแต่งงานกับข้า ขอโทษด้วย ข้ามีเหตุผลของข้า บอกเจ้าไม่ได้ ต่อให้ข้ารู้ความจริงภายหลัง แต่ข้าก็เป็นแค่ผู้บำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานทำอะไรท่านไม่ได้ แล้วทำไมต้องลบความทรงจำทำไมต้องหลอกข้าต่อไปล่ะ ข้าไม่ได้จะหลอก พบกันที่หุบเขาฉงหลิงเป็นเรื่องบังเอิญ ข้ารู้ว่า สร้างปัญหาให้เจ้ามาก อยากให้ชดเชยอะไร บอกมาได้เลย ข้ายอมทุกอย่าง ก็ยังอธิบายข้าฟังไม่ได้ ใช่ไหม เรื่องสุยฝีมือเจ้าสินะ เจ้าฆ่าเฮ่อฮวาปู แล้วไม่รีบกลับไปซ่อนตัวที่จงหยวน ยังกล้าอยู่ที่เปยเสียงอีก หาที่ตายจริง จัวอิงอิงบอกเจ้าสินะ ๆ นางอยากเห็นเราสู้กัน เพื่อรอรับผลประโยชน์ น่าเสียดายคงไม่ได้เห็น เพราะว่าอีกไม่นานเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือ ข้าไม่สนว่าพวกท่านแค้นอะไรกัน ขอถามคำเดียว พวกเขาใช่กลุ่มวิถีมารลัทธิอู่ซวงไหม ไม่พูดก็เท่ากับยอมรับเช่ขออภัย ค
คนพวกนี้ วันนี้ข้าต้องพาไป เจ้าเป็นใคร บอกจะพาไปก็พาไปเหรอ ในเมื่อ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน มิสู้มาร่วมมือกัน ราชาทำเก่งกาจยังต้องร่วมมือเหรอ ข้าอยู่ตรงนี้ยังไม่กล้ายุ่งเลย เจ้ามัวแต่พูดจาแดกดัน หากเขาหนีไป กลับไปเจ้าลัทธิไม่ปล่อยเจ้า งั้นนี่ให้ท่าน นี่ลูกอมมะขาม เปรี้ยวมาก ไม่หวานเลยสักนิดเดียว ท่านชิมรสไม่ออก ใช่ไหมท่านเป็นชาวผู้สงครามข้าน่าจะคิดได้นานแล้ว ตอนอยู่ชงหลิงท่านก็ไม่ชอบกินข้าว ดื่มสุราแรงทั้งวัน ว่ากันว่าผู้สงครามกินอะไรก็มีแต่รสเน่าเหม็น มีเพียงสุราเผ็ดร้อนถึงพอบรรเทาได้ ต่อมาได้ยินว่าความทรงจำข้าถูกลบ จึงไปอำเภอเว่ยไปที่จวนท่าน ภาพวาดของท่านลบเป็นหมึกขาวดำเพราะชาวผู้สงครามมองไม่เห็นสีเลย โทษแล่เนื้อเถือหนังถูกเฉือนเป็นชิ้น แม้เป็นผู้บำเพ็ญขั้นหลอมสุญญตาก็ยังสาหัส แต่ท่านกลับไม่มีแผลเลยสักนิด เลือดเนื้อสมานเร็ว ก็เป็นความสามารถของชาวผู้สงคราม ดังนั้นที่ลบความทรงจำข้าก็เพราะกลัวว่าข้าจะรู้ตัวตนท่าน เผ่าผู้สงครามมีนิสัยโหดเหี้ยม เพื่อสร้างบันไดสวรรค์เร่งให้เมล็ดเจี้ยนมู่โตทำร้ายชาวบ้านจำนวนมาก หากไม่เพราะสำนักเซียนร่วมมือกับเผ่าจิ้งจอกใต้ล่านี้คงถูกผู้สงครามครอบครอง สงครามครั้งนั้นเพิ่งผ่านไปหลายสิบปี หลายสิบปีกลิ่นข่าวเลือดบนผืนดินยังไม่จางหายโครงกระดูกใต้ดินของบรรพบุรุษยังไม่ทันได้เย็นนี่คือความแค้นระหว่างเผ่าแค้นฆ่าล้างเผ่า ดังนั้น อยากให้ข้าทำอย่างไร เมืองนับร้อยหมู่บ้านนับพันที่ผู้สงครามบุกเหลือรอดน้อยนิด24 สำนักเซียนร่วมกันต่อต้านผู้สงครามล่มสลายเกินครึ่งตอนนั้นสำนักเซียนเสียมีสิทธิ์หลายสิบคนสุดท้ายเหลือข้าคนเดียวความแค้นเช่นนี้บอกสิว่าข้าควรทำอย่างไรลูก อยากให้ข้าพูดอะไร แล้วอยากให้ทำอะไร เจ้าอยากให้ข้าบีบคอเจ้ากลืนกินเลือดเนื้อเจ้าทรมานเจ้าจนตาย หรืออยากให้ข้าหมอบลงอ้อนวอนเจ้าอย่าบอกให้ใครรู้ข้าไม่อยากให้เจ้ารู้ตัวตนของข้าเพราะว่าถ้าพูดไปแล้ว ระหว่างเจ้ากับข้าคงเป็นได้แค่นี้ พวกท่านฆ่าคนมากมาย ตอนนี้แพ้สงครามก็คิดเปลี่ยนโฉมหน้าแฝงตัวเป็นคนเผ่าข้ามีสิทธิ์อะไรกันข้าอยู่ขั้นสร้างรากฐานความสามารถปานกลางผู้อาวุโสลูกอาจดูถูกข้าแต่ดาบโค้งเล่มนี้ก็เคยใช้สังหารผู้สงครามมาก่อน ใช่พูดสงครามชั่วช้าสามานเจ้าเป็นศิษย์สำนักเซียนข้าเป็นเศษแดนพูดสงครามเจ้าอยากฆ่าข้าก็สมควรแล้วแต่ถามใจตัวเองดูข้าเคยทำร้ายเจ้าไหมเคยทำร้ายเจ้าเหรอสิทธิพี่ทั้งหมดของข้าล้วนตายด้วยน้ำมือพวกท่านชาวผู้สงคราม
ดังนั้นพวกท่านมันเดรัจฉาน ข้าไม่ใช่ มันไม่ต่างกัน มันไม่ต่างกันเลย ได้ อย่าแล้วรองประมุขถูกจับไปสิพี่เจียงโปรดช่วยรองประมุขด้วย ใครจับเข้าไป คนของฉงหลิง เป็นอาจารย์ของซูไทอี หน้าตาอ่อนเยาว์ดูอายุไม่ออก อาจารย์ของซูไทอีเป็นแค่หมอจะมีพลังอะไร ลินมู่หานอยู่ขั้นสร้างรากฐานสูงสุด พ่อเขาให้ของพิเศษมากมาย เจอขั้นรวมแก่นพรานก็ไม่แพ้ทำไมถูกจับตัวไปล่ะ พลังเขาแกร่งเกินอย่างตอนอยู่ฉงหลิง เขาซัดท่านไปหวินฝ่ามือเดียวล้มแถมทำร้ายฉางเฟิงจือไปจงอิงแห่งเทียนหยวนก็อยู่ข้างๆไม่กล้าส่งเสียง ด้วยฝีมือรองประมุขถูกจับไปก็ปกติ หลินมู่หานหาเรื่องเทพสังหารผู้นี้ยังไง ก็ไม่เชิงหาเรื่องว่ากันตามจริง พวกเขาเป็นสหายกันวันนั้นวุ่นวายมาก เราสู้กับพวกวิถีมารลัทธิอู่ซวง คนผู้นั้นสู้กับลัทธิชิงหงต่อมาสู้ไม่ได้ รองประมุขทนดูไม่ไหวยังช่วย2 กระบวนท่าช่วยเขาแล้ว ยังถูกจับเลยใช่แล้ว หลังจากนั้นเจ้าตัวใหญ่ลัทธิชิงหงก็ตาย คนอื่นก็หนีไป รองประมุขกำลังจับกลุ่มพวกวิถีมารจู่ๆก็ถูกหิ้วไป ก่อนจะไปเขาพูดประโยคนึงพูดว่าไงใครกล้าเข้ามาจะฆ่ารองประมุขพวกเจ้า ใช่ ชาวพูดสงคราม ชั่วช้าสามานเจ้าเป็นศิษย์สำนักเซียนข้าเป็นเศษแดนพูดสงคราม เจ้าอยากฆ่าข้าก็สมควรแล้ว ใช่แต่เลือดแพะสดๆ จริงสิ แกไปดูสวนหลังร้านมา มีแต่ลูกแพะที่ยังไม่หย่านมเนื้อนุ่มมากเลยฮะ นี่ว่างนะจ๊ะ นั่งได้จ้ะ เฮ้ยทำไมต้องไม่สุกเนี่ย เสียวะเลือดแพะนี่ยังไม่สุกนะ จะมาดูสิ เสียวะนี่รีบต้มให้ข้าใหม่เลย ขออภัยจริงๆข้าจะรีบเปลี่ยนให้จะเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะ ไปไหนแล้ว เสี่ยงเชียวความกระหายเจ้ากำเริบ ท่านแม่ ฆ่าเขาซะจะได้ไม่ทรมาน เจ้าฆ่าพวกเขาก็เหมือนพวกเขาฆ่าไก่หรือหมาตามใจชอบ แมวจับหนูคนกินเนื้อ นี่คือกฎธรรมชาติ และพวกเราเกิดมาเพื่อกินพวกเขา ลงมือสิดูดเลือดพวกเขาแล้วจะหลุดพ้น ลงมือเถอะ ลงมือเถอะ ลงมือสิ เจ้าอีกแล้ว คิดอยู่เลยว่าต้องไปล้างแค้นเจ้าที่ไหน เจ้ากลับมาหาถึงที่ เจียงจี้ไม่แทงสักดาบเลย หลังจากวันนั้นข้านอนไม่หลับทุกคืนกลัวสิทธิพี่จินหลุนจะลงมือหนักไปจนฆ่าเจ้า ปล่อยเจ้าตายสบาย โชคดีเจ้าไม่ตายง่าย คิดว่าถึงขั้นรวมแก่นปราณแล้วเจ้าจับข้าได้งั้นเหรอ ๆไม่ใช่แค่นั้นข้าไม่เพียงจะจับ แต่จะขังเจ้าไว้ทรมานทุกวันทำให้เจ้าตายทั้งเป็น ยังมีอีกเรื่อง ผู้บำเพ็ญหญิงที่เมืองหลวง คือซินเหมย รู้ได้อย่างไร เราเจอผู้หญิงคนนั้นอีก ใคร คนที่ขวางข้ากับนานกง นางก็เป็นศิษย์ซินเสีย ชื่อว่าอาเซอร์สิพี่หญิงที่นางตามหาก็คือซินเหมย ลงมือกับนางแล้วเหรอ ใช่ นางเป็นอย่างไร ข้าหมายถึง นางไม่ธรรมดา พลังก็สูง พวกเจ้าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ครั้งก่อนนางใช้เล่ห์เหลี่ยม ครั้งนี้เผชิญหน้ากัน พลังเคียงจี้ก็ก้าวหน้าขึ้น จะโดนทำร้ายได้ไง ข้าบรรลุขั้นรวมแก่นปราณแล้ว แปลว่าจับนางไว้เหรอ พาไปไว้ไหน ฆ่านางแล้วเหรอ ใช่ ตอนนางจะหนีไป เจียงจี้ฟันจากระยะไกล แต่เราก็หาศพไม่พบ ดาบเจ้าแทงทะลุอกนาง ในทะเลทรายนี้ นางหนี จะหนีได้แค่ไหนเชียว อยู่ได้ไม่นาน ซินเหมยรู้ฐานะข้าแล้ว ทะเลาะกันละสิ
รู้ได้ไง เดาอะเมื่อครู่ตอนเจ้าสลบไป เอาแต่พร่ำเพ้อว่าสินเหมยพูดสงครามอะไรนั่นน่ะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย นางทำอะไรบ้าง จะฆ่าเจ้าเหรอ ไม่มีอะไรน่าเล่า พูดสงครามกับมนุษย์ เดิมก็แค้นกันมาก ใครรู้ฐานะข้าก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าอย่างไร เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะข้าต้องรับผิดชอบ จะอยู่เฉยไม่จะถามเรื่องคนหนึ่ง ใครเหรอ ไม่รู้ชื่อ เหมือนเป็นผู้บำเพ็ญวัยยาว ผมสีดำกลางหว่างคิ้วมีไฝแดง แต่งกายไม่เหมือนชาวจงหยวน วิชาไม่เลว หลายปีนี้เหมือนอยู่ขั้นหลอมสุญญตา เอ้ย นี่ไม่ได้เลย แค่จู่ๆข้านึกได้ว่า มีเรื่องหนึ่งต้องสารภาพ เรื่องอะไร 2 ปีก่อนก็คือก่อนจะติดการพนันข้าเคยมีคนรัก อยู่หอคณิกา เอ๊ะ ท่านว่าบังเอิญไหม คนที่ท่านหาเกี่ยวข้องกับคนรักข้าด้วย 2 ปีก่อนมีคนให้เงินคนรักข้าก้อนหนึ่งให้นางมีลูกให้ จากนั้นนางไปไม่ถึง2 เดือนก็ท้องโตกลับมา ตอนกลับมายังเอาแต่พร่ำบอกว่าได้กำไรก้อนโต บอกว่าคนที่ให้ช่วยเป็นผู้บำเพ็ญเป็นหนุ่มรูปงาม ใจกว้างใจหนักอ่อนโยนกับนางได้อยู่บ้านเขา2 เดือนดีแค่ไหนแล้ว ตอนนั้นนางบอกว่าหว่างคิ้วคนนั้นมีไฝแดงเม็ดหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อยู่ไหน ตายนานแล้ว เสียเลือดมากตอนที่คลอดลูกจนตาย มีลูกด้วยเหรอ ก่อนจะไปข้าเจอนางหลายครั้ง ตอนนั้นนางท้องโตมาก บอกว่าเป็นลูกชาย ตอนนั้นข้าสงสัยมาก ลูกยังไม่เกิดเลยทำไมถึงรู้ว่าเป็นลูกชาย ตอนนั้นสภาพนางไม่ค่อยดี ร่างกายผอม พอคลอดลูกก็สิ้นใจเลย ที่แปลกก็คือ พอคลอดแล้ว เป็นเด็กผู้ชายจริงด้วย แล้วเด็กอยู่ที่ไหน เรื่องนี้ไม่รู้แล้ว คนที่ท่านพูดถึงอุ้มไปแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าข้านึกถึงคนหนึ่งบางทีนางอาจรู้ ท่านรู้จักนักระบำอันดับหนึ่งเหยาเหนียงไหม เหยาเหนียงเหรอ อย่าเข้าใจผิด คนรักข้าเคยเป็นพี่น้องกับเหยาเหนียงสนิทกันมาก ไปถามนางสิ ต้องรู้เยอะกว่าข้าแน่ นางอยู่ที่ไหน หอเทียนสิ พี่ชายมาหอเทียนเสียงครั้งแรกเหรอ ที่นี่มีแต่คนสวย พี่ชายโปรดชี้นะ เหยาเหนียงเป็นนักระบำที่ดังที่สุดในหอเทียนเซียง ระบำหูเสวียนดังทั่วเป่ยเซียง แม้มาจากหอนางลมกลับคงความบริสุทธิ์ไม่เคยขายเรือนร่าง ครึ่งปีก่อนเนี่ยได้เท้าเฉียนเจ้าเมืองเฟิ่งหวงเนี่ยถูกชายนางเข้าได้เท้าเฉียนอายุ60แล้ว ที่บ้านก็มีภรรยาหลวงดุร้ายยังคิดรับเหยาเหนียงเป็นอนุอีก ใช้อำนาจจุดฆ่าหญิงสาวทั้งยังเป็นแค่อนุช่างไร้ยางอาย แต่เหยาเหนียงน่ะไม่ยอม บอกว่ามีคนในใจอยู่แล้ว ไม่นานก็จะแต่งงานกับคนในใจ ส่วนในเท้าเฉียนก็ไม่คิดจะแย่งคนรักใคร ให้เวลาเหยาเหนียงครึ่งปี ถ้าแต่งงานไปจริงๆ เรื่องนี้ก็แล้วกันไป แต่ถ้าไม่ได้แต่งเนี่ยก็ต้องไปเป็นอนุของเขาพริบตาเดียวก็ครบครึ่งปีเหยาเหนียงก็ยังไม่ได้แต่งงาน เดิมคิดว่าเรื่องที่ในเท้าเฉียนจะรับเป็นอนุเป็นเรื่องแน่นอนแล้ว แต่ใครจะคิดจู่ๆหอเทียนเซียงเนี่ยก็ออกมาบอกนะว่าจะจัดงานชมดอกไม้เหยาเหนียงเนี่ยจะใช้ระบำหลวนเสวียชุดใหม่อำลาด้วย นี่ไงแขกที่มาชมดอกไม้ในเมืองต่างก็มารวมกันอยู่ที่นี่เลยเพื่อจะได้ชมความงดงามของนักระบำอันดับหนึ่งพี่ชายถ้าหากท่านชอบเหยาเหนียงก็สามารถเสนอราคาร่วมประมูลได้แค่เสนอราคาสูงคืนนี้ก็จะมีโอกาสได้คุยกับนางส่วนตัวทั้งคืน ดาบข้าล่ะ ข้างนอกคลึกคลื้นเรา2 คนได้แต่เฝ้าประตูข้าก็อยากดูเหยาเหนียงรำบ้าง พอได้แล้วเจ้าเฝ้าตรงนี้ก็ไม่ลำบากนี่ แม่นางน้อยในห้องรูปร่างดีมากข้าจะบอกให้ แม่เล้าอูเห็นนางสำคัญมากพอเหยาเหนียงไปแล้วต้องดันเป็นดาวเด่นคนใหม่แน่นอน โอ้นี่เจ้า ไม่อยากตายก็หุบปาก
ถามเจ้าคำเดียว ตอบดีจะไว้ชีวิต เดี๋ยวเหนียงฟังข้าเนอะ ท่านยังกล้ามาเหรอ ข้านึกว่าท่านกลัวอำนาจแต่เท่านั้น ไม่กล้ามาพบข้า ใช่ ตอนนั้นข้ากลัวจริง แต่ว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วข้าจะพาเจ้าไปจากเป่ยเซียงกันหนีไปให้ไกลแล้วก็ไม่กลับมาอีก ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ขอบคุณ ไปกัน คุณชายลู่ห้องอักษรชวนชั้น2 มอบ 500 ตำลึง เพื่อพบอี้เหนียงเป็นการส่วนตัว ใต้จันทราหน้าบุปผาชมการรำให้ชื่นใจ ยอดจริง วี่เหนียง นี่ไม่ใช่เหยาเหนียงนี่ ไม่ธรรมดานะ ทำไงดีอะ จะทำอะไรได้